ทุกคนอาจไม่รู้เรื่องนี้แต่ผู้รอดชีวิตจากเรือล่มมักจะบอกว่าสิ่งที่น่ากลัวที่สุดไม่ใช่พายุแต่คือความเงียบหลังจากนั้นถ้าอยากรู้ลองเคาะหน้าจอ2 ทีแล้วกดติดตามลองนึกภาพคุณคือคนเดียวที่รอดจากเรือยอชท์ที่ล่มกลางมหาสมุทรคุณเกาะเศษไม้ไว้แน่นลอยคออยู่กลางความเวิ้งว้างไร้เสียงใดๆนอกจากเสียงคลื่นและเสียงหัวใจของคุณเองทันใดนั้นคุณรู้สึกถึงแรงสั่นสะเทือนใต้น้ำเงาดำขนาดยักษ์ใหญ่กว่าสนามฟุตบอลค่อยๆเคลื่อนผ่านใต้ตัวคุณไปอย่างช้าๆมันไม่ได้ทำร้ายคุณมันแค่กำลังเดินทางไปที่ไหนสักแห่งคุณรอดชีวิตมาได้แต่คำถามที่ติดอยู่ในใจคุณตลอดไปคือมันคือตัวอะไรและมันกำลังจะไปไหน